เป็นไงครับสีดำๆที่เห็นตรงนี้นะครับก็คือคาปาซิเตอร์นะครับสวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะเชิญเพื่อนๆมาซ่อมพัดลมกันนะครับซึ่งพัดลมที่เสียนะครับก็จะมีหลากหลายอาการเช่นกันนะครับเช่นเปิดเบอร์1ก็เบาเบอร์2ก็เบาเบอร์3แล้วก็ยังเบาอยู่นะครับหรือว่าที่หนักไปกว่านั้นก็คือใช้มือช่วยหมุนแล้วพัดลมก็ยังไม่ไปนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกอาการหนึ่งนะครับอาการต่อมาก็อย่างเช่นพัดลมสายบ้างไม่สายบ้างนะครับหรือว่าพัดลมมีเสียงดังในขณะสายพวกนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกปัญหาเบื้องต้นนะครับที่หนักไปกว่านั้นก็คือมีปัญหาเรื่องขดลวดนะครับเช่นขดลวดช็อตอะไรพวกนี้นะครับอันนั้นก็จะเป็นอาการที่หนักแล้วนะครับจะเปลี่ยนในวันนี้นะครับก็คือเนื่องจากว่าพัดลมที่ซื้อมานานแล้วนะครับมีอาการหมุนช้าเบอร์2นี่ความแรงก็คล้ายๆกับเบอร์1เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าซื้อมานานแล้วนะครับบางอย่างก็อาจจะเสื่อมได้นะครับอย่างเช่นคาปาซิเตอร์นะครับค่าความแรงของคาปาซิเตอร์นะครับก็อาจจะลดลงก็ได้นะครับทำให้ใบพัดหมุนช้านะครับเครื่องนี้นะครับซื้อมาได้ประมาณ5ปีแล้วนะครับยี่ห้อฮาตารินะครับส่วนเครื่องต่อมานะครับก็จะเป็นยี่ห้อฮาตาริเหมือนกันนะครับใบพัดขนาด16นิ้วนะครับเครื่องนี้นะครับซื้อมาเมื่อปีที่แล้วนะครับอาการที่พบก็คือเวลาเปิดสายนะครับจะมีเสียงดังเอียดอาร์นะครับตอนกลางคืนนะครับจะได้ยินชัดเลยนะครับส่วนเครื่องนี้นะครับปกตินะครับซื้อมาเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะครับเครื่องนี้นะครับยี่ห้อมิล่านะครับมีเพื่อนคนนึงให้มานะครับใช้มาประมาณ10กว่าปีแล้วนะครับยังใช้งานได้ดีอยู่เลยนะครับแต่เมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะครับก็มีอาการก็คือใบพัดเริ่มหมุนช้านะครับแล้วไปมาเนี่ยก็ไม่ค่อยหมุนเลยนะครับขนาดใช้มือช่วยก็ยังไม่ค่อยหมุนเลยนะครับอันนี้ก็เลยถอดซ่อมออกมาแล้วก็เปลี่ยนคาปาซิเตอร์นะครับแล้วก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเบอร์1ให้ดูนะครับครับเดี๋ยวเปิดเบอร์2นะครับเบอร์3นะครับนี่นะครับผลจากการเปลี่ยนคาปาซิเตอร์นะครับทำให้พัดลมที่มีอายุการใช้งาน10กว่าปีแล้วนะครับกลับมาแรงเหมือนเดิมนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่จะเปลี่ยนนะครับในวันนี้หลักๆนะครับก็คือคาปาซิเตอร์นะครับซึ่งคาปาซิเตอร์เนี่ยมีราคาไม่แพงนะครับอยู่ที่ประมาณ20กว่าบาทขึ้นไปนะครับอันนี้ผมซื้อมาประมาณ29 บาทนะครับเขาจะมีค่าของเขานะครับก็คือเป็นค่าหน่วยไมโครฟารัดนะครับพัดลมพวกนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 หรือว่า 1.8 ไมโครฟารัดนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นพัดลมตัวใหญ่หน่อยเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 2.0 ไมโครฟารัดนะครับแต่ถ้าเป็นพวกพัดลมแอร์หรือว่าพวกคอยล์ร้อนที่อยู่ทางด้านนอกตัวบ้านนะครับบางท่านนะครับก็อาจจะลองสังเกตแอร์ที่บ้านดูก็ได้นะครับถ้าหากว่าพัดลมแอร์เริ่มหมุนช้าหรือว่าแอร์ในบ้านไม่เย็นนะครับให้ลองตรวจเช็คคาปาซิเตอร์นะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าพัดลมแอร์ตัวข้างนอกนะครับคอยล์ร้อนหมุนช้านะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็จะเสื่อมตามมานะครับอย่างเช่นพวกแมกเนติกหรือว่าแคปรันอะไรพวกนี้นะครับอาจจะทำให้เครื่องร้อนแล้วก็ทำให้คอยล์ร้อนของแอร์เกิดความเสียหายได้นะครับโดยรวมนะครับคาปาซิเตอร์นะครับก็มีส่วนสำคัญนะครับยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยก็คือพัดลมเราเนี่ยนะครับหมุนช้านะครับพอเปลี่ยนคาปาซิเตอร์แล้วนะครับก็ทำให้หมุนเร็วนะครับถ้าใช้ไปนานๆนะครับมันก็จะเกิดการเสื่อมง่ายๆอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าใครมีเครื่องวัดนะครับก็อาจจะลองวัดดูก็ได้นะครับว่าค่าหน่วยของคาปาซิเตอร์นะครับมีการลดลงหรือเปล่าอย่างเช่นค่า 1.8 หรือ 1.5 เนี่ยลดลงมาเหลือ 1.0 อะไรพวกนี้นะครับก็สันนิษฐานได้เลยว่าพัดลมใบพัดต้องหมุนช้าแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นอาการเบื้องต้นที่เราสามารถเปลี่ยนเองได้ง่ายๆนะครับส่วนพัดลมที่มีเสียงดังนะครับเราก็อาจจะต้องทำการหยอดน้ำมันจักรสักหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นพวกสเปรย์ก็ฉีดได้นะครับแต่ว่าสเปรย์เนี่ยผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็จะเกิดการแห้งได้ง่ายนะครับไม่เหมือนกับพวกน้ำมันจักรนะครับเวลาที่เราตัดสายไฟอะไรต่างๆก็เตรียมอุปกรณ์ไว้นะครับอย่างเช่นพวกเทปพันสายไฟต่อมาก็จะเป็นพวกเข็มขัดนะครับเอาไว้รัดอุปกรณ์ต่างๆนะครับถ้าหากว่าหลังจากที่เราถอดฝาครอบข้างหลังออกมาแล้วนะครับมีอุปกรณ์บางอย่างที่หรือว่าสายไฟที่เกิดการรุงรังนะครับเราก็ทำการรัดให้แน่นหนานะครับเป็นไขควงนะครับแล้วก็มีคัตเตอร์แล้วก็ครีมปอกสายไฟนะครับอันนี้แล้วแต่บางท่านนะครับถ้าไม่มีครีมปอกสายไฟก็อาจจะใช้เป็นพวกมีคัตเตอร์นะครับค่อยๆปอกสายไฟนะครับเบื้องต้นก็อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับที่มีความแตกต่างกันระหว่างฮาตาริรุ่นเก่ากับฮาตาริรุ่นใหม่นะครับก็คือหัวปลั๊กนะครับนี่นะครับรุ่นเก่านะครับจะเป็นชนิดแบนนะครับรุ่นใหม่ก็จะเป็นหัวชนิดกลมนะครับปกติพวกใบพัดนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะถอดล้างเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่ามีฝุ่นเยอะนะครับเราก็ไม่อยากให้พัดลมเนี่ยดูดฝุ่นมาจากตัวด้านหลังของตะแกรงนะครับเพราะว่าเวลาเราหายใจนะครับเราจะได้ไม่ต้องดูดฝุ่นจากด้านหลังตะแกรงเข้าไปนะครับผมก็เลยจะต้องทำการล้างอยู่บ่อยๆนะครับแต่ว่าตรงด้านหลังนี้นะครับถ้าหากว่าเปิดออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นกันนะครับว่าจะมีฝุ่นเยอะแค่ไหนนะครับเพราะว่าอย่างตัวเล็กเนี่ยผมเคยแกะออกมาแล้วนะครับมีทั้งสัตว์แมลงต่างๆมีทั้งฝุ่นเป็นก้อนเลยนะครับแล้วก็มีไข่จิ้งจกด้วยนะครับรวมถึงแมลงเนี่ยลงไปตายอยู่ในด้านหลังเนี่ยเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันดูว่าจะมีฝุ่นเยอะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูก่อนเลยนะครับว่าพัดลมเนี่ย
แรงตกไปเยอะแค่ไหนนะครับเริ่มจากเบอร์1เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวลองดูเบอร์1เครื่องนี้บ้างนะครับนี่นะครับเบอร์1เหมือนกันนะครับแต่ว่าเบอร์1เครื่องนี้จะแรงกว่านะครับเบอร์1เครื่องนี้จะค่อยกว่านะครับเดี๋ยวลองเครื่องนี้บ้างนะครับนี่นะครับเบอร์1เครื่องนี้นะครับจะเบากว่านะครับส่วน2เครื่องนี้นะครับจะแรงพอๆกันเลยนะครับเดี๋ยวดูตัวเล็กบ้างนะครับก็หมุนแรงเหมือนกันนะครับเครื่องนี้นะครับผมก็เลยสันนิษฐานว่าผมควรจะต้องเปลี่ยนคาปาซิเตอร์แล้วนะครับเพื่อที่จะได้กลับมาแรงเหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะทำการเปลี่ยนนะครับเราควรถอดปลั๊กก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวเรามาถอดซ่อมเครื่องนี้กันเลยนะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนคาปาซิเตอร์นะครับนี่นะครับถอดตะแกรงหน้าออกแล้วก็ดึงออกมานะครับเดี๋ยวเราจะมาขันน็อตที่เหลือกันเลยนะครับนี่นะครับน็อตเขาก็จะยาวหน่อยนะครับเป็นสลักไว้ดึงนะครับเดี๋ยวเราจะต้องแงะออกมานะครับจะมีน็อตอีกตัวหนึ่งนะครับผมว่าต้องมีฝุ่นเยอะแน่เลยนะครับเพราะว่าเล็งๆจากตามช่องแล้วนะครับเดี๋ยวคราวนี้ลองดูนะครับเป็นไงครับสีดำๆที่เห็นตรงนี้นะครับก็คือคาปาซิเตอร์นะครับเดี๋ยวผมจะดูดฝุ่นอันนี้ออกก่อนนะครับเดี๋ยวจะใช้ทิชชู่เปียกเช็ดนะครับตอนนี้นะครับหลังจากที่ใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับแล้วก็ใช้ทิชชู่เปียกเช็ดแล้วนะครับก็จะได้ความสะอาดเพิ่มขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาถอดตัวนี้ก่อนเลยนะครับนี่นะครับคาปาซิเตอร์ 1.5 ไมโครฟารัดนะครับค่าน่าจะลดลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนคาปาซิเตอร์ตัวใหม่แทนนะครับทำง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดสายอันเก่าทิ้งออกก่อนนะครับปอกสายไฟต่อเลยนะครับเดี๋ยวใช้เทปดำนะครับพันสายไฟตอนนี้เราก็พันสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะยึดกลับไปเหมือนเดิมนะครับนี่หลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเช็คดูแล้วนะครับก็มีความแน่นหนานะครับเดี๋ยวผมจะหยอดน้ำมันจักรตรงนี้หน่อยนะครับซึ่งการหยอดน้ำมันจักรนะครับเราควรจะหงายตัวเครื่องไว้แบบนี้นะครับน้ำมันจะได้วิ่งลงไปนะครับค่อยๆหยอดนะครับต่อไปนะครับเป็นตัวดึงนะครับ
ประกอบตะแกรงหลังเข้าไปนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาเลยนะครับต่อไปก็เป็นใบพัดนะครับดูเขี้ยวไว้ด้วยนะครับนี่นะครับด้านหลังจะมีเขี้ยวอยู่นะครับตรงด้านหลังใบพัดนะครับจะมีร่องอยู่นะครับหมุนเกลียวปิดใบพัดนะครับใบพัดหมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับเราจะบิดทวนเข็มนาฬิกานะครับเพื่อล็อกนะครับแน่นหนานะครับประกอบฝาตะแกรงหน้ากลับคืนไปเหมือนเดิมนะครับสังเกตตัวโลโก้ยี่ห้อนะครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเทสเลยนะครับไปที่เบอร์ 1ก่อนนะครับเร็วกว่าเดิมเลยนะครับเบอร์ 2นะครับเบอร์ 3นะครับหมุนไวกว่าเดิมนะครับแรงกว่าเดิมด้วยนะครับเบอร์ 2นะครับเบอร์ 3นะครับเดี๋ยวลองดูเบอร์ 3เครื่องนี้บ้างนะครับแค่เราหมั่นทำความสะอาดพัดลมนะครับแล้วก็หมั่นตรวจเช็คดูความแรงของพัดลมนะครับว่ายังแรงสม่ำเสมออยู่หรือเปล่านะครับถ้าหากว่าใบพัดเริ่มไม่ค่อยหมุนแล้วนะครับหรือว่าหมุนช้านะครับให้เราลองเปลี่ยนคาปาซิเตอร์ตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับมีราคาถูกนะครับเพียงแค่ประมาณ20 กว่าบาทนะครับก็สามารถที่จะทำให้พัดลมของเรานะครับกลับมาแรงเหมือนเดิมแล้วนะครับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับเครื่องนี้นะครับจากเดิมนะครับที่เคยมีปัญหาในเรื่องของการสายและมีเสียงดังนะครับตอนนี้หลังจากที่ได้หยอดน้ำมันไปแล้วนะครับเสียงดังก็หายไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูดฝุ่นเครื่องนี้กันต่อเลยนะครับฝุ่นเยอะเลยนะครับ